ดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และบริการการเกษตรตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกจังหวัดนครนายกจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่ที่ 9 บ้านหนองตะลุมพุกตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกในวันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีพิเชียนลิมบังอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดงานในปี 2559 รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมความพร้อมเกษตรกรเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่โดยการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2559 ขึ้นในทุกศูนย์เรียนรู้ภายในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2559 โดยวัตถุประสงค์กระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นฤดูการผลิตปีเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่พร้อมทั้งจัดให้บริการจากหน่วยงานต่างๆซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่กำหนดเป้าหมายการพัฒนาเกษตรกรประเด็นสำคัญได้แก่การลดต้นทุนการผลิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้การทำการเกษตรผสมผสานเพื่อลดความเสี่ยงในการประกอบอาชีพการผลิตสินค้าเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพดินน้ำอากาศและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมีองค์ความรู้ข้อมูลเทคโนโลยีที่เหมาะสมอำเภอบ้านนามีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน 151,567 ไร่ร้อยละ 52 เป็นการทำนาประมาณ 79,384 ไร่ทำได้ทั้งนาปีและนาปรังรองลงมาเป็นการทำสวนไม้ผลประมาณ 8,198 ไร่ทำการประมงจำนวน 2,812 ไร่นอกจากนี้เป็นการเกษตรอื่นๆเช่นพืชไร่พืชผักและเลี้ยงสัตว์เห็นได้ว่าการทำนาเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในอำเภอบ้านนาซึ่งมีปัญหาการผลิตที่สำคัญคือต้นทุนการผลิตสูงเฉลี่ยประมาณ 4,939 บาทต่อไร่โดยเฉพาะการใช้เมล็ดพันธุ์ในอัตราที่เกินความจำเป็นคือประมาณ 30 กิโลกรัมต่อไร่การใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีในการจัดการศัตรูพืชในอัตราที่สูงถึง 1,020 บาทต่อไร่และ625 บาทต่อไร่ตามลำดับจากสภาพปัญหาดังกล่าวการจัดงานในครั้งนี้ได้กำหนดเป้าหมายให้เกษตรกรชาวอำเภอบ้านนาลดต้นทุนการผลิตข้าวจาก 4,939 บาทต่อไร่ลงมาที่ 2,650 บาทต่อไร่โดยกำหนดสถานีเรียนรู้เพื่อตอบโจทย์ดังกล่าวจำนวน 4 สถานีสถานีที่ 1 การจัดการดินและปุ๋ยให้เกษตรกรได้เรียนรู้ในประเด็นการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตเช่นการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินการทำและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีสถานีที่ 2 ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกข้าวการทำนาหว่านสำรวยและหว่านน้ำตมมาเป็นการทำนาหยอดข้าวแห้งและโรยข้าวงอกซึ่งสามารถลดอัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ลงมาจาก 30 กิโลกรัมต่อไร่เหลือเพียง 8-10 กิโลกรัมต่อไร่สถานีที่ 3 การจัดการศัตรูพืชให้เกษตรกรได้เรียนรู้ระบบนิเวศในนาข้าวการทำและการใช้สารชีวพันธุ์เช่นเชื้อราบิวเรียไตรโคเดอร์มาในการป้องกันและกำจัดศัตรูข้าวแทนสารเคมีสถานีที่ 4 การเพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าวการแปลสภาพข้าวเป็นข้าวบริโภคข้าวกล้องข้าวสารและการทำขนมจากแป้งข้าวเจ้าเช่นคุกกี้วอฟเฟิลนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการให้บริการการเกษตรอื่นๆแก่เกษตรกรที่มาร่วมงานจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกมากมายขอขอบคุณท่านว่าที่ร้อยตรีพิเชียนลิมหวังอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วมกันทำให้การจัดงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ชาวนาอำเภอบ้านนาก้าวสู่ฤดูการผลิตใหม่ด้วยความมั่นใจและสามารถลดต้นทุนการทำนาลงได้ไม่เกิน 2,650 บาทต่อไร่หมู่นี่คะเคยตรวจดินนะคะตรวจดินแล้วทำยังไงคะตรวจดินแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่บอกนะครับไปใส่ปุ๋ยตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับก็ได้ผลดีนะครับได้ผลดีนะครับเป็นที่พอใจครับที่พอใจนะคะได้
นี้ได้รู้ว่าโซนของเราอยู่ในสีเขียวหรือสีเทาเราจะได้รู้ค่าของการใช้ปุ๋ยว่าใช้สูตรไหนอะไรยังไงน้ำหนักต่อไร่เท่าไหร่